ความงดงามของธรรมชาตินะคะทำให้เราเห็นถึงสิ่งอัศจรรย์อย่างมากมายนะคะมีสิ่งอัศจรรย์มากมายอยู่กับในท่ามกลางธรรมชาติเหล่านี้นะคะเนาะก็ทำให้เราเห็นถึงความงดงามแล้วเวลาเราอยู่กับธรรมชาตินะคะจิตใจก็รู้สึกสดชื่นมากๆนะคะจิตใจก็เบิกบานตามธรรมชาตินะคะเนาะความสุขสำหรับฟาร์มแล้วนะคะได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กันแค่นี้ได้อยู่กับธรรมชาติทุกวันนะไม่ว่าไปทางไหนนะฟาร์มก็คือจะรู้สึกชื่นชอบธรรมชาตินะคะก็รู้สึกเวลาได้อยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆนะคิดว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงไม่ต่างกันกับฟาร์มนะคะน้ำตกภูซางค่ะนะคะ